ได้เบิดได้นี่เนาะบรรยากาศอันนี้ลมแรงสวยงามน้ำก็งามเลยนี่เนาะมีทีมงานผู้ใหญ่บ้านทำเอาใบตองมา สวัสดีค่ะ นางคอยตองอันนี้ ข้ามฝั่งโขงเนาะเราใช้ของนอกใบตองเฮาก็ได้อันนี้เป็นบรรยากาศริมโขงเนาะวันนี้พี่เลือกทานท่านว่าในรถเข้ามาอาบถือกระถางโทษกระถางโทษกันที่ซื้อมารับการซื้อมารับการไปให้ดีครับบริญาตนะเฮ็ดค่ะอะไรได้คำก็บริญาตบริแพทย์150 บาทเอาใบตองของเรามาแล้วเรือขี่ขามมาจากฝั่งพูดฝั่งลาวเนาะเพราะว่าใบตองมุมแถวนี้เยอะหอดแล้วเอาวันนี้โชคดีแล้วเราซักอันไข่โบแดงนะแม่ก็บ่ได้ว่าคิดว่าสิได้นี่ได้ย่างว่าบางอย่างโบแดงก็ใส่ดูได้ไข่มดแดงพร้อมข้าวโบแดงอยู่ใส่นั่นได้ใบมันก็คูอยู่นี่เนี่ยไข่เต็มใบตองไม่กลางข้างนะเอาไว้ข้างๆกับเพื่อนบ่ต่อกันบ่มาต่อกันเอาวางไว้ก่อนว่ะคือมาถือมันมือนะมานุ่งกระโปรงถือในข้างว่าส่งตายแฮะบ่สิหาบ่เป็นมันว่าไม่เจ้าค่ะตองใบตองนี่ไงไข่มดแดงแบบนี้เลยมันต้องเก็บใบย่างบางยายนี่เป็นเรื่องกว่านี้เยอะแยะเลยค่ะอันนี้ใส่แป้งพร้อมมันก็มีแป้งใส่แป้งเพื่อให้แม่มันออกแม่มันไตออกไว้ใช้ท่องเบิดทั้งเบิดจักมัดสิ16จะไว้นี่6 บาทจ้ะเจ้าแล้วแต่หมู่เจ้าแล้วทางพุ่นกับผู้จัดการเบิดแล้วอยู่บึงได้เป็นเลขาแต่มาอยู่วัดป่าบ้านโซกได้เป็นผู้จัดการแล้วอาบแล้วอันนี้ผู้ใหญ่บ้านครับจากฝั่งโขงหาบตองได้ตองหาบตรองคนเวียดนามฟังก็มาใส่กระโปรงไปหานี่ได้อยู่มุมนี่แหละเดี๋ยวเราลงเรือแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะล่องเรือก่อนหน้าเนี่ยกระถางตั้งหน่อหางข้างในอยากตำรวจดูพี่ไว้ออกมาทั้งหมดทีมผู้ใหญ่บ้านเพิ่นพาล่องเรือเนาะวันนี้เดี๋ยวจะบรรยากาศการล่องเรือเนาะมาฝากเขาก็ไม่เคยขึ้นเรือเลยเถื่อคือกันขี่รถแม่ติดแม่ขี่รถข้ามสะพานบรรยากาศริมโขงนะตอนนี้เราอยู่แม่น้ำโขงเอาสิขึ้นทางไหนนี่ไปทางอำนาจบ่ได้ขึ้นพี่บ่ไปอำนาจข้าวนึงจะงงมาแล้วริมโขงลงแม่น้ำโขงครับจะผ่านน้ำ
รือมาแล้วเราจะวนกลับเนาะไปขึ้นที่ท่าเรือตรงโน้นโอ้ ถ้าเราพายเราจะพายกลับไม่ได้เราต้องไปตามคลื่น อ๋อขึ้นอ๋อ น้ำท่วมห้องกว่านี้คลื่นมันจะเยอะกว่านี้ ว่า ไปไปหมดได้ปลาบอกกุ้งปลาบอกกุ้งปลาบอกกุ้งหมักกระโพดในสวนเมฆก็เป็นจะ ว่าเป็นที่ของ เดี๋ เขา ยว แล้ นี้ ว มันเป็นของคุณป้าเป็นลูกเป็นของป้าของลูกนั่นแหละ เป็นของพังทั้งคุณ แต่ฝรั่งเศสเขาเข้ากับไปบ่ได้เลยเมื่อกี้นะสวนผ่านก็ดีจากนี้ไปเดี๋ยวไปเบิ้ลตายเขาเมื่อแม่วันก็ได้ โอ้ เหมือนกันจะไม่เหมือนกันนะจ๊ะคะ แม่นดูคลื่นน้ำเนาะสังเกตเบิ่งคลื่นน้ำ ที่ข้างลงเรือจะพาเอง โอ้ยเรือคักแล้วบรรยากาศดีเนาะบรรยากาศก่อนค่ำวันนี้ใกล้หอดแล้ว แข้งเขาเลยวะเดี๋ยวเราเลาะพอสมควรแล้ววันนี้จะเข้าฝั่งแล้ววันนี้ดับเครื่องแล้วโอเคโอ้พายเข่าวันผู้ใหญ่บ้านพายที่ถึงฝั่งแล้วซึ่งมีทางขึ้นเนาะวัดบ้านนาห้วยกอกสาธุสาธุอู้เหยียบขี้ตมมาปีนลงแล้วเนาะบ้านโอเคป้าสาธุเด้ออนุโมทนาบุญพาเลาะเหมือนสาธุสมปรารถนาแล้วล่ะ ได้รอบแล้ว ได้เลาะแล้วได้ลงโค้งแล้วโอเคสาธุสาธุเรียบร้อยใบตองเราก็ได้แล้วลองโค้งก็ลองแล้วโอเคเนาะวันนี้ก็เอาบรรยากาศเอามาฝากเราท่านทั้งหลายเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ใครที่ชมคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนึกคิดจำนงประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสาธุที่เอาใบตองขึ้นมาเนาะอันนี้ที่เราทำไว้แล้วอันหนึ่งเก็บไว้แล้ว อันนี้เสียนพญานาคเนาะมีใบตองจากใบตองที่เราขนมาอันนี้เอาไว้เท่าไหร่ไม่จะเอาไว้เท่าไหร่จักมัด6 มัดเนาะดีนี่เรียบร้อยแล้วตัวนี้แต่ว่าไม่ใช่เอาไปงาน เจอกันที่วัดป่าบ้านส้มเจ้าค่ะ เรียบร้อยหัวหน้า ได้เวทถวายถวายวัดป่าบ้านส้มเจ้าค่ะ โอเคป้ายบานครับ